นางเทวีได้กินน้ำในรอยเท้าโคและรอยเท้าช้างจนตั้งท้องเป็นเด็กหญิงฝาแฝดแล้วใครกันที่เป็นลูกของพญาช้างผีพรายน้ำพบเจ้าชายรูปงามและจับจ้องอยากได้มาเป็นผัวเรื่องราวจะเป็นยังไงนางผีพรายจะได้เจ้าชายรูปงามไหมไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนจะไปฟังใครที่ชื่นชอบคลิปของลองฟังสตอรี่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลองฟังสตอรี่ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนค่ะนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งแต่งงานอยู่กินกันมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีลูกสักทีเลยนะคะสร้างความเสียใจให้แก่ทั้งคู่มากๆสองสามีภรรยาจึงได้ไปบนบานขอลูกจากเทวดาและก็เป็นผลนะคะเพราะในที่สุดหญิงผู้เป็นภรรยาก็ได้ตั้งท้องขึ้นสร้างความดีใจให้แก่ทั้งคู่เป็นอย่างมากเมื่อถึงกำหนดคลอดนางก็ได้คลอดลูกเป็นเด็กหญิงน่ารักคนหนึ่งออกมาและตั้งชื่อให้ว่าเทวีทั้งสองนั้นได้เลี้ยงดูเทวีเป็นอย่างดีด้วยความรักวันเวลาก็ได้ผ่านไปจนเทวีนั้นเติบใหญ่ขึ้นเป็นสาวซึ่งนางก็มีหน้าตาที่งดงามมากๆเหล่าบรรดาชายหนุ่มในหมู่บ้านต่างพากันหมายปองอยากได้นางเป็นคู่ครองนะคะแต่นางเทวีก็ไม่เคยสนใจชายใดเลยนะคะอยู่มาวันหนึ่งเทวีก็ได้เข้าป่าไปเก็บผักผลไม้หาของป่าตามปกติวันนั้นเนี่ยนางเทวีก็ได้พบกับผีเสื้อมากมายซึ่งสวยงามมากๆนางเนี่ยเดินตามผีเสื้อเหล่านั้นไปและวิ่งเล่นกับผีเสื้อแสนสวยไปสักพักและนางก็พบว่านางหลงเข้าไปในป่าลึกกว่าปกตินางจึงพยายามเดินหาทางออกจากป่านางเทวีเนี่ยก็กระหายน้ำมากๆเลยนะทุกคนซึ่งน้ำที่นางเตรียมมานั้นก็ได้หมดลงพอดีนางจึงได้เดินตามหาแหล่งน้ำเพื่อดื่มน้ำขณะที่นางกำลังเดินหาแหล่งน้ำอยู่นั้นก็บังเอิญเหลือบไปเห็นน้ำที่ขังอยู่ในรอยเท้าของโคนางจึงก้มลงกินน้ำนั้นแต่ก็ยังรู้สึกคอแห้งและกระหายอยู่นางเทวีเนี่ยก็มองหาน้ำอีกนะคะแล้วก็เห็นน้ำที่ขังอยู่ในรอยเท้าช้างดูใสสะอาดนางจึงก้มลงดื่มกินน้ำนั้นก็รู้สึกชุ่มฉ่ำคอและได้กินน้ำจนอิ่มและนางก็ได้เดินทางต่อไปจนหาทางออกจากป่าได้และกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยจากนั้นเวลาก็ผ่านไปได้ไม่นานนางเทวีก็ได้ตั้งท้องขึ้นนะคะและทำเอางงกันทั้งบ้านเลยล่ะค่ะเพราะนางเทวีเนี่ยไม่เคยมีความสัมพันธ์กับชายใดเลยซึ่งก็ตั้งท้องโดยไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้องและก็ไม่รู้ว่าท้องได้ยังไงพ่อกับแม่เนี่ยก็พยายามถามไถ่หาความจริงนางเทวีก็ได้เล่าให้ฟังตามที่ตนได้พบเจอมาและบอกว่าสงสัยเด็กคงเป็นลูกของพญาช้างหรือไม่ก็พญาโคที่ตนได้ดื่มกินน้ำในรอยเท้าเมื่อเป็นดังนั้นแล้วพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ถามอะไรอีกเพราะจะได้เห็นหน้าหลานแล้วก็มีความสุขเมื่อครบ9 เดือนนางเทวีก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นเด็กหญิงแฝด2 คนคนหนึ่งตั้งชื่อให้ว่านางผมหอมเพราะผมของนางมีกลิ่นหอมตั้งแต่แรกเกิดส่วนคนน้องให้ชื่อว่านางลุนเพราะเป็นน้องนางเทวีนั้นก็ได้เลี้ยงเด็กทั้ง2 คนมาเป็นอย่างดีด้วยความรักและทนุถนอมซึ่งเด็กทั้ง2 คนนั้นก็นิสัยต่างกันมากนางผมหอมนั้นเป็นคนนิสัยดีโอบอ้อมอารีช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอผิดกับนางลุนซึ่งเป็นคนขี้อิจฉาใจร้ายชอบรังแกคนอื่นและยังชอบรังแกและแกล้งนางผมหอมอยู่เสมอนางผมหอมและนางลุนก็ค่อยๆเติบโตขึ้นตามวัยเมื่อไปเล่นกับเด็กคนอื่นๆก็จะถูกล้ออยู่เสมอว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อกระทั่งโตเป็นสาวก็ยังถูกล้ออยู่ในที่สุดก็ทนไม่ไหวทั้งสองจึงตัดสินใจไปถามความจริงจากแม่นางเทวีก็ได้เล่าความจริงให้ลูกฟังว่าได้ไปดื่มน้ำในรอยเท้าโคและรอยเท้าช้างอยู่กลางป่ากลับมาก็ตั้งครรภ์พ่อของพวกเจ้าก็คือพญาช้างและพญาโคแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นลูกโคใครเป็นลูกช้างเมื่อทราบดังนั้นแล้วนางผมหอมและนางลุน
จึงได้ขออนุญาตนางเทวีผู้เป็นแม่ออกตามหาบิดาในป่าซึ่งแรกๆนางเทวีก็ได้ห้ามปรามไว้แต่เมื่อรบเร้าบ่อยๆนางจึงได้อนุญาตเพราะสงสารลูกนางผมหอมและนางลุนจึงได้ออกเดินทางเข้าป่าตามทางที่แม่บอกเดินทางในป่ามาหลายวันในที่สุดทั้งสองก็ได้พบกับพญาช้างใหญ่เชือกหนึ่งพญาช้างเห็นทั้งสองเดินเข้ามาจึงคิดว่าเป็นพวกมนุษย์ที่บุกรุกป่าเข้ามาจึงจะฆ่าเสียนางผมหอมผู้เป็นพี่จึงร้องไห้อ้อนวอนขอชีวิตเมื่อพญาช้างเห็นดังนั้นก็เกิดความสงสัยว่าเหตุใดหญิงทั้งสองคนจึงเข้ามาในป่านางผมหอมจึงได้เล่าให้ฟังว่าพวกนางเป็นลูกของแม่เทวีกับพญาช้างและพญาคูซึ่งนางรุนก็ชิงพูดว่าตนเองนั้นเป็นลูกของพญาช้างส่วนนางผมหอมเป็นลูกของพญาคูหากจะฆ่าก็ฆ่าแต่นางผมหอมเถิดและนางผมหอมก็ได้บอกอีกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบว่าใครเป็นลูกช้างใครเป็นลูกโคพวกนางเพียงแต่อยากพบพ่อจึงอุตส่าห์ดันด้นเข้ามาสู่ป่าใหญ่ก่อนจะฆ่านางขอให้นางได้พิสูจน์ตัวเองก่อนถ้านางไม่ใช่ลูกช้างจริงหากจะฆ่าก็ยอมพญาช้างจึงกล่าวว่ายินยอมให้พิสูจน์โดยหากใครปีนงวงขึ้นขี่คอได้คนนั้นแหละก็คือลูกว่าแล้วพญาช้างก็ตั้งจิตอธิษฐานตามนั้นแล้วยืนนิ่งๆนางลุนซึ่งก็มั่นใจว่าตนเองนั้นคือลูกของพญาช้างจึงรีบขึ้นปีนงวงหมายจะขึ้นหลังช้างให้ได้แม้นางลุนจะพยายามอย่างไรก็ไม่อาจปีนขึ้นไปได้มีแต่เลื่อนตกลงมาดังเดิมพญาช้างจึงบอกให้พอก่อนและให้นางผมหอมลองปีนขึ้นไปบ้างนางผมหอมกลับปีนขึ้นได้อย่างง่ายดายและก็นั่งอยู่บนคอช้างได้สำเร็จส่วนนางลุนก็เห็นว่านางผมหอมปีนขึ้นได้อย่างง่ายดายแล้วนางลุนจึงอยากลองปีนขึ้นอีกครั้งแม้พญาช้างจะห้ามไว้นางก็ไม่ฟังนางลุนก็ยังพยายามปีนขึ้นซึ่งก็ปีนไม่ได้นะทุกคนนางเนี่ยก็ตกลงมาและบังเอิญถูกเท้าของพญาช้างเหยียบตายนะคะทำเอานางผมหอมนั่งร้องไห้เสียใจเลยล่ะค่ะที่เห็นน้องสาวตายไปพญาช้างได้นำนางผมหอมผู้เป็นลูกไปยังที่อยู่ของตนและให้บริวารนำหินมาสร้างปราสาทให้เป็นเรือนที่อยู่ของนางผมหอมเรียกว่าปราสาทนางผมหอมพญาช้างดูแลนางผมหอมเป็นอย่างดีด้วยความรักในลูกสาวเมื่อนางผมหอมต้องการไปไหนก็ให้ขี่คอไปนางผมหอมเนี่ยอาศัยอยู่ในป่ากับพญาช้างเป็นเวลาหลายปีซึ่งนางผมหอมก็เป็นมนุษย์เพียงคนเดียวก็รู้สึกเหงามากทั้งตนก็ยังเป็นสาวแล้วจึงอยากมีชายสักคนมาเป็นเพื่อนดูแลจิตใจวันหนึ่งนางผมหอมไปอาบน้ำที่แม่น้ำเช่นเคยผมของนางยาวและสวยมากแถมมีกลิ่นหอมมากมายนางจึงคิดวิธีนางผมหอมเนี่ยได้ถอนผมของตัวเองออกมา1 เส้นบรรจงม้วนใส่ลงไปในผ้าอบเมื่อใส่ผมลงแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนางได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ผ้าอบนี้จงลอยน้ำไปพร้อมกับกลิ่นหอมของเส้นผมอย่าได้จางหายขอให้ชายที่เป็นเนื้อคู่เท่านั้นสามารถที่จะเก็บผ้าอบนี้ได้คนอื่นๆแม้พบเห็นหากไม่ใช่เนื้อคู่แล้วก็ขอให้เก็บเอาไม่ได้เถิดหากชายที่เป็นเนื้อคู่เก็บได้แล้วขอให้มีใจมั่นที่จะออกตามหาตัวเราจนได้พบกันเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วนางก็ปล่อยวางผ้าอบลงแม่น้ำไปผ้าอบนั้นได้ลอยน้ำไปเรื่อยๆจนไปถึงเมืองรัตนาก็ลอยวนเวียนไปมาอยู่แถวท่าน้ำด้านหน้าพระราชวังซึ่งเมืองรัตนานั้นก็มีกษัตริย์หนุ่มรูปงามคนหนึ่งนามว่าพระเจ้ารัตนะปกครองบ้านเมืองต่อจากพระบิดาของตนและยังไม่มีมเหสีวันนั้นเนี่ยพระเจ้ารัตนะกับเหล่าบริพารเสด็จไปเล่นน้ำอยู่ท่าน้ำนั้นพอดีเมื่อผ้าอบนั้นลอยมาถึงกลิ่นหอมก็กระจายไปทั่วบริเวณทั้งพระเจ้ารัตนะและเหล่าบริพารต่างๆซึ่งได้กลิ่นหอมนั้นทุกคนต่างประหลาดใจมากเพราะกลิ่นหอมนี้แตกต่างจากกลิ่นอื่นที่เคยสูดดม
พระเจ้ารัตนะจึงสั่งให้เหล่าบริพารตามหาสิ่งที่ส่งกลิ่นหอมนี้ เมื่อเหล่าบริพารพบเห็นพระอบน้อยนั้นลอยอยู่กลางน้ำจึงเข้าไปเพื่อที่จะเก็บเอาแต่ก็ไม่มีใครสามารถเก็บเอามาได้เลยนะคะสร้างความประหลาดใจให้แก่เหล่าบริพารมากๆและได้มากราบทูลให้พระเจ้ารัตนะทราบพระองค์จึงรีบเดินเข้าไปและเก็บพระอบนั้นได้อย่างง่ายดายสร้างความอัศจรรย์ใจแก่เหล่าบริพารมากๆพระเจ้ารัตนะคิดว่ากลิ่นหอมนี้ต้องมาจากพระอบนี้เป็นแน่แท้จึงได้เปิดพระอบออกดูและพบเห็นเพียงเส้นผมยาวๆสีดำเส้นหนึ่งเส้นผมนั้นยิ่งส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วพระเจ้ารัตนะคิดว่าเส้นผมนี้คงเป็นเส้นผมของธิดานางฟ้าถึงได้หอมปานนี้หรือหากเป็นของมนุษย์ผู้หญิงคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่มีบุญญาธิการมากๆและคิดว่าจะออกตามหานางให้พบและนำมาเป็นมเหสีให้จงได้พระเจ้ารัตนะได้ออกเดินทางไปตามหาหญิงผู้เป็นเจ้าของเส้นผมนั้นเพียงลำพังเดินทวนกระแสน้ำขึ้นไปตามทางที่พระอบลอยลงมาโดยไม่ลืมที่จะนำเอาพระอบนั้นติดตัวไปด้วยเดินทางรอนแรมมานานหลายวันในที่สุดก็เดินทางมาถึงบริเวณที่อยู่ของนางผมหอมแล้วนะคะพระเจ้ารัตนะสูดดมแล้วยิ่งได้กลิ่นหอมชัดขึ้นจึงแน่ใจแล้วว่าเจ้าของเส้นผมต้องอาศัยอยู่บริเวณนี้เป็นแน่ๆซึ่งวันนี้พญาช้างและบริวารก็ออกไปหากินพอดีนะคะและก็มีนางผมหอมเนี่ยอยู่คนเดียวพระเจ้ารัตนะได้เดินทางตามกลิ่นเส้นผมมาเรื่อยๆจนมาถึงท่าอาบน้ำของนางผมหอมขณะนั้นนางผมหอมก็กำลังอาบน้ำอยู่พอดีนะคะเมื่อทั้งสองพบกันด้วยอำนาจบุญที่เคยทำร่วมกันไว้ให้เป็นเนื้อคู่กันทั้งคู่เนี่ยก็เกิดรักแรกพบขึ้นมาและมีใจต่อกันในทันทีเมื่อพูดคุยถามไถ่จนได้ความจริงของกันและกันแล้วนางผมหอมจึงพาพระเจ้ารัตนะไปบนปราสาทหินร่วมทานอาหารและอยู่ด้วยกันตั้งแต่นั้นมาโดยมีข้อแม้ว่าห้ามพระเจ้ารัตนะลงจากปราสาทหินโดยเด็ดขาดเพราะกลัวว่าพญาช้างผู้เป็นพ่อจะทราบเรื่องแล้วฆ่าตายแม้พญาช้างจะได้กลิ่นมนุษย์คนอื่นที่ไม่เหมือนกลิ่นนางผมหอมแต่ด้วยความเกรงใจลูกจึงไม่ได้ถามและขอค้นดูในปราสาทได้เพียงแต่แบกความสงสัยไว้และคอยจับจ้องดูอยู่ภายนอกจากนั้นนางผมหอมและพระเจ้ารัตนะก็ได้ครองรักกันจนมีบุตรธิดาด้วยกันอยู่2 คนคนพี่เป็นชายนามว่าศรีลาคนน้องเป็นหญิงนามว่าชาดาและทั้งคู่ก็เกรงว่าหากพญาช้างจับได้จะเกิดอันตรายต่อลูกทั้งสองทั้งคู่จึงวางแผนหนีเพื่อจะกลับไปอาศัยที่เมืองรัตนาและในที่สุดทั้ง4 คนก็ได้หนีออกมาได้ในวันที่พญาช้างพร้อมทั้งบริวารทั้งหมดออกไปหากินไกลๆทางด้านพญาช้างเมื่อกลับมาถึงปราสาทก็พบว่านางผมหอมได้หายไปแล้วจึงได้ออกตามหาและได้พบกับทั้ง4 คนที่กำลังหาทางออกจากป่าไปนะคะพญาช้างเนี่ยจึงได้ถามลูกสาวว่าเกิดอะไรขึ้นนางผมหอมจึงได้อธิบายเรื่องทั้งหมดและขอพาลูกๆออกไปอยู่กับสามีที่เมืองรัตนาซึ่งพญาช้างเนี่ยก็เสียใจมากๆที่นางผมหอมผู้เป็นลูกสาวจะหนีจากตนไปด้วยความเสียใจที่จะถูกลูกทิ้งไปพญาช้างนั้นก็ได้ขาดใจตายและก่อนจะตายนั้นจึงได้มอบงาของตนให้พระเจ้ารัตนะไว้เป็นอาวุธเพื่อปกป้องลูกกับหลานของตนนางผมหอมนั้นก็เสียใจมากที่พ่อของตนได้ตายจากไปและทั้ง4 คนก็ได้เดินทางต่อไปเมื่อถึงเวลาค่ำก็ได้พักแรมอยู่ในป่านั้นซึ่งก็มีลำธารอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะและในลำธารนั้นเองก็มีผีพรายน้ำอยู่ด้วยนะคะซึ่งนางผีพรายน้ำเนี่ยก็เกิดความเสน่หาในพระเจ้ารัตนะและอยากได้มาเป็นผัวพอรุ่งเช้าเมื่อนางผมหอมออกมาอาบน้ำที่ลำธารและก็กำลังล้างเนื้อล้างตัวอยู่นั้นผีพรายน้ำก็ได้ดึงร่างของนางผมหอมจมลงไปในใต้น้ำและนางผีพรายน้
ก็ได้แปลงกายตนเป็นนางผมหอมแทนและได้ออกเดินทางเข้าไปอาศัยอยู่ในวังกับเจ้าชายรัตนะและลูกๆของนางผมหอมทั้งสองคนเมื่อถึงวังหลวงนางผีพรายน้ำก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกับพระเจ้ารัตนะแต่เนื่องจากนางผมหอมที่ตอนนี้ก็คือผีพรายน้ำนะคะมีพฤติกรรมที่ผิดแปลกไปแถมยังชอบกินเนื้อดิบๆและนิสัยก็ร้ายกาจพระเจ้ารัตนะเนี่ยก็เลยสงสัยและคิดว่านางผมหอมเนี่ยไม่เหมือนเดิมจึงให้โหนหลวงมาทำนายและก็ทราบความจริงว่าหญิงนางนี้ก็คือผีพรายน้ำนั่นเองพระเจ้ารัตนะจึงใช้งาของพญาช้างปักลงไปยังหัวของนางผมหอมและร่างของนางผมหอมก็กลับกลายเป็นผีพรายน้ำเช่นเดิมจากนั้นพระเจ้ารัตนะก็ใช้งาวิเศษนี้ฆ่านางผีพรายน้ำจนตายในที่สุดและพระเจ้ารัตนะก็ออกเดินทางไปรับนางผมหอมในป่าซึ่งนางผมหอมนั้นที่จมน้ำก็ยังไม่ตายนะคะทุกคนเพราะมีฤาษีผู้ทรงศีลช่วยนางไว้และพระเจ้ารัตนะก็พานางผมหอมกลับมาอยู่ในวังพร้อมทั้งได้แต่งตั้งนางผมหอมเป็นอัครมเหสีและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวังพร้อมกับลูกทั้งสองคนก็จบไปแล้วนะคะเรื่องราวของนางผมหอมลูกสาวของพญาช้างซึ่งก็พบเจอกับเรื่องราวมากมายถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟังสตอรี่ด้วยนะคะถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะและสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ